ก่อนที่เราจะถ่ายทำหนังใดๆก็ตามเราจะรวบรวมกองทัพผู้คนเล็กๆให้มาคุยกันก่อนว่าจะทำคลิกเกอร์ยังไงและการทำคลิกเกอร์ให้ถูกคือคนที่เล่นเกมเห็นแล้วจะพูดใช่เลยและคนที่ไม่ได้เล่นเกมจะพูดว่าคุณพระช่วยการนำเสนอคลิกเกอร์บนจอให้ถูกต้องผมรู้สึกว่าเราต้องตัดสินใจ 5,000 ครั้งออกมาให้ถูกต้องเราชวนแบร์รี่กาเวอร์มาแบร์รี่กาเวอร์ทำกายอุปกรณ์เทียมในเชอร์โนบิลเขาคือมือหนึ่งตอนเราเข้ามาร่วมงานเราคุยกับนิวและเครกเกี่ยวกับดีไซน์ของคลิกเกอร์และเราเริ่มด้วยคอนเซปต์อาร์ตเบื้องต้นมากมายเราใช้มันเป็นฐานก้าวแรกและถึงเราจะสร้างเวอร์ชั่นที่สดใหม่ด้วยคำสรุปแบบเดียวกันเราก็กลับไปที่ดีไซน์ดั้งเดิมที่นิวกับทีมของเขาได้สร้างไว้ในเกมนิวกับผมเต็มที่กับเรื่องนี้มากครั้งแรกที่ผมได้เห็นกายอุปกรณ์เทียมเต็มตัวนะครับผมถึงกับน้ำตาคลอมันดูดีมากดูน่าขนลุกแล้วก็สวยด้วยไปพร้อมๆกันเราพยายามเอาหลายสิ่งที่มีอยู่ในเกมมาใส่แต่นี่เป็นชีวิตจริงเราพบสุดยอดนักแสดงที่เป็นแฟนของเกมนี้แล้วก็เข้าใจการเคลื่อนไหวและเราก็พึงพอใจมากกับผลลัพธ์ที่ได้การเปลี่ยนแปลงอย่างหนึ่งที่นิวกับผมคิดว่าเราควรจะทำตั้งแต่แรกคือวิธีที่เชื้อราแพร่กระจายเราทำการศึกษาเกี่ยวกับเชื้อราและเห็ดถังเช่าเยอะมากนิวกับนอตตี้ด็อกแน่นอนได้ขุดคุยอะไรอย่างนั้นเยอะมากเราเริ่มด้วยการศึกษาสิ่งที่เรียกว่าไมซิเลียมซึ่งเป็นใยราที่แผ่เหมือนเส้นได้ในเกมมันแพร่พันธุ์ผ่านการกัดและน้ำลายแต่ก็แพร่ไปในอากาศผ่านสปอร์ได้ด้วยและถึงมันจะใช้งานได้จริงในสภาพแวดล้อมเกมในชีวิตจริงสปอร์แพร่กระจายไปทั่วมันจึงไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะบอกว่าสปอร์มีอยู่เฉพาะที่และไม่แพร่กระจายเครกเสนอไอเดียที่ผมชอบมากซึ่งก็คือวิธีการทำงานของเชื้อราซึ่งบางครั้งอาจเป็นสิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่ที่อาศัยอยู่ในป่าสิ่งมีชีวิตตัวเดียวที่สื่อสารกับส่วนต่างๆของตัวเองได้เช่นถ้าสัมผัสกิ่งก้านตรงนี้ห่างไป1 ไมล์คุณอาจจะไปปลุกคนที่ติดเชื้อและตอนนี้จะลุกขึ้นมาล่าคุณแน่นอนมันมีสิ่งที่เรียกว่าวูดไวด์เว็บเชื้อราสามารถสื่อสารผ่านสารเคมีได้ในระยะไกลมันเป็นสิ่งมีชีวิตที่น่าทึ่งแต่น่าเสียดายในกรณีนี้ยังน่ากลัวอีกด้วยนั่นเป็นหนึ่งในสิ่งที่เราเปลี่ยนแปลงจากเกมใส่ในหนังในเกมกลุ่มทหารเป็นคนไล่ล่าเราแต่ว่ามันก็เหมือนเดิมวิธีที่มันเล่นออกมาเรารักษาไว้ไม่ได้และผมก็คิดว่ามันน่าจะดราม่าและน่าสนใจกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในเกมเทสเป็นตัวละครที่เราได้เพิ่มบทต่อยอดลงไปเธอไม่มีความรู้สึกเชื่อมโยงต่อโลกใบนี้เป็นพิเศษเท่าที่เรารู้นะครับดังนั้นเธอจึงกลายเป็นสุดยอดนักเอาตัวรอดทันทีที่เธอเข้าใจว่าเอลลี่คือใครและเอลลี่เป็นตัวแทนของความหวังที่เหลืออยู่น้อยนิดบนโลกคุณจะเห็นว่ามีบางอย่างในใจเธอที่อยู่ตรงนั้นเสมอซึ่งพร้อมที่จะกลับออกมาตอนที่เทสได้รู้ว่าเอลลี่มีภูมิต้านทานมันเป็นช่วงเวลาที่เธอปิ๊งไอเดียขึ้นมามันเป็นตอนที่เธอจะได้ไถ่โทษฉันคิดว่าเทสคิดว่าถ้าพวกเขาทำสิ่งนี้แล้วมันจะช่วยชีวิตทุกคนได้แบบนั้นเธอก็จะได้ชดใช้สิ่งเลวร้ายทั้งหลายที่เธอเคยทำแม้ว่าจะถูกกัดแล้วรู้ตัวว่าชีวิตเธอกำลังจะจบลงเธอก็ยิ่งมีความหวังมากขึ้นและบอกให้โจเดินทางต่อกับเอลลี่ให้นานขึ้นอีกนิดหนึ่งแอคชั่นฉันจินตนาการไว้ว่ามันจะออกมาต่างจากฉากที่ผู้ชมได้เห็นกันฉันนึกว่ามันจะช้ากว่านี้และนึกว่ามันจะเป็นเหมือนพลังแม่เหล็กที่ดึงเข้าหากันและพอเราแสดงเข้าจริงๆไม่รู้สิมันไม่ได้ออกมาเป็นอย่างที่ฉันคิดเอาไว้เลยนิวชำนาญในการสร้างความกลัวและมันเยี่ยมยอด